TB Take Off Podcast แค่อยากให้รู้ เอาครับทุกคน TB Take Off Podcast ครับ กลับกันมาอีกแล้วนะครับครับผม ในรายการแค่อยากให้รู้ ครับ ในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องอะไรครับพี่เต้เกี่ยวกับของเล่นที่มันเป็นแบบผ่อนคลายที่ตอนนี้กำลังฮิตกันครับพี่ตอนนี้ของเล่นชนิดนี้กำลังดังมากเลยนะครับ ครับ ทั้งในหมู่เด็กผู้ใหญ่แล้วก็วัยรุ่นด้วยนะครับ ผมและตอนนี้มีหลายแบบเวอร์ชั่นมากๆที่ ใช่ ขายกันแล้วหากันยากมากด้วยนะครับสิ่งนั้นคืออะไรครับพี่เต้เขาเรียกว่าสกุชชี่ครับพี่สกุชชี่นะครับผมครับสกุชชี่ในที่นี้นะฮะหมายถึงของเล่นนะไม่ได้หมายถึงรถสกูตเตอร์หรืออ่างจากุชชี่นะทุกคนนะครับผมที่มาของสกุชชี่เนี่ยมีจุดเรื่องราวประมาณไหนครับพี่เต้พูดง่ายๆเลยนะพี่มันก็คือมันเป็นของเล่นบีบคลายเครียดครับผมที่ทำจากโพลียูนิเทนโฟมแต่ก่อนที่จะไปก่อนมากกว่านั้นนะฮะครับขอพูดจุดเริ่มต้นเขาสักหน่อยนะครับจุดเริ่มต้นมาจากวัฒนธรรมความน่ารักหรือคาวาอิในประเทศญี่ปุ่นช่วงต้น 2000 นะฮะโดยดัดแปลงมาจากลูกบอลโฟมบีบคลายเครียดนะฮะแล้วนำมาพัฒนาใส่ดีไซน์รูปสัตว์เข้าไปขนมผลไม้พร้อมเติมกลิ่นหอมหวานจนกลายเป็นของเล่นฮิตไปทั่วโลกเลยนะครับผมครับผมอย่างที่พี่เต้พูดเมื่อกี้มันทำมาจากอะไรนะครับพี่เต้เขาเรียกว่าโพลียูริเทนโฟมครับพี่สกุชชี่เนี่ยผลิตจากโพลียูริเทนโฟมนะฮะหรือเมมโมรี่โฟมนั่นเองทำให้มีเนื้อสัมผัสที่ยืดหยุ่นแล้วก็นุ่มมือมากครับยังไงต่อครับพี่ก็คือนอกจากยืดหยุ่นนุ่มมือเนี่ยมันจะเป็นการแบบคืนรูปช้าหรือที่เขาเรียกว่า slow rising ครับพี่ครับผมตัว slow rising เนี่ยเอกลักษณ์คือทำให้คนหลงไหลในจังหวะของการบีบโฟมนั่นเองนะครับเมื่อบีบลงไปมันก็จะบุ๋มใช่ไหมครับแล้วทีนี้มันจะค่อยๆคืนตัวอย่างช้าๆนะครับสิ่งที่เป็นอะไรที่แบบให้เป็นจุดสนใจในการชอบในเรื่องนี้ก็คือว่ามนุษย์เนี่ยมีความชอบในเรื่องพวกนี้ครับมันมีความรู้สึกว่าเราสามารถคอนโทรลอะไรได้เพราะฉะนั้นเวลาเราบีบอะไรเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราคอนโทรลได้จากแรงที่เราบีบครับยิ่งเราบีบแรงมากมันก็จะบุ๋มมากใช่ไหมครับผมบีบน้อยก็จะบุ๋มน้อยและทุกครั้งที่ทุกคนบีบผมมั่นใจว่าทุกคนจะรอดูมันอะเพื่อคลายตัวออกมาใช่ให้เหมือนเดิมนะครับผมครับด้วยความที่เราทุกวันนี้นะฮะมีทั้งเรื่องงานความเครียดจากเรื่องอะไรต่างๆนะฮะมันทำให้เราเครียดจากเรื่องพวกนี้ได้ใช่ไหมครับแต่สกุชชี่เนี่ยเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ทำให้เราคลายเครียดได้ฮะโดยการที่เราบีบเขาไม่ว่าจะบีบแรงแค่ไหนก็จะคลายตัวและมันทำให้เรารู้สึกได้ว่าเราสามารถคอนโทรลหรือบังคับสิ่งนั้นได้นะฮะมันเลยทำให้สิ่งนี้ฮิตมากในตอนนี้เลยนะครับในส่วนพี่เต้ยังไงต่อครับมันก็จะมีแบบประเภทของสกุชชี่พี่ครับผมตอนนี้มันจะมีประมาณ4อย่างครับผมครับผมอย่างแรกก็คือที่ผมบอกไปเป็นแบบ slow rising ครับก็คือบีบแล้วจะค่อยๆคืนตัวทำให้แบบมีความผ่อนคลายครับผมแบบนี้เป็นที่นิยมมากที่สุดเลยพี่ครับแล้วแบบที่2จะเป็นแบบจัมโบ้ครับผมก็จะเป็นชิ้นใหญ่หน่อยใช่ไหมจะเป็นขนาดใหญ่หน่อยเช่นแบบเป็นลูกขนมปังหรือลูกผลไม้ทั้งลูกซึ่งชิ้นใหญ่เนี่ยเท่าที่ผมรู้เท่าที่ผมเห็นมาก็จะราคาสูงขึ้นมาตามระดับของความใหญ่นะครับผมครับผมต่อไปจะเล็กลงมาแล้วพี่จะเป็นแบบพวงกุญแจครับผมเล็กกระทัดรัดเลยแบบพกพาใส่กระเป๋าหรือว่าห้อยโทรศัพท์ได้กดง่ายๆอันเล็กๆนะฮะใช้ง่ายๆแล้วแบบสุดท้ายจะเป็นแบบ DIY ครับพี่ครับผมคือทำด้วยตัวเองเลยอยากเป็นรูปแบบไหนอยากตกแต่งแบบไหนทำได้หมดเลยครับพี่โอเคครับโดยส่วนของสกุชชี่ในทุกวันนี้นะฮะได้รับความนิยมทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นการบีบช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อของมือได้ด้วยนะและยังมีกลิ่นหอมกระตุ้นความรู้สึกผ่อนคลายเมื่อเราบีบเนี่ยกลิ่นที่ออกมาก็ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นเนาะทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากบีบมันอีกครับผมสกุชชี่ตอนนี้ที่เป็นที่นิยมมากๆนะครับก็จะมีความนุ่มฟูคืนตัวช้าและมีกลิ่นหอมละมุนเพื่อช่วยผ่อนคลายประเภทที่ได้รับความนิยมสูงนี้ก็คือทรงเบเกอรี่แล้วก็ผลไม้นะครับอย่างพวกเค้กขนมปังโทสต์ลูกพีช
เนื้อสัมผัสนุ่มมือแล้วก็มีกลิ่นหอมเหมือนของจริงเลยนะครับผมครับและที่ฮิตอีกอันนึงที่ไม่แพ้กันเลยครับก็คือซาลาเปาเนื้อนิ่มครับจะทำเป็นรูปติ่มซำต่างๆนะก็จะเป็นทรงรูปซาลาเปานะครับที่มันจะมีตัวพิเศษอะไรด้วยนะฮะซึ่งบางทีมันจะมีกากเพชรอยู่ข้างในมีสีสันอะไรแปลกประหลาดอยู่ข้างในที่แบบเป็นสีสลับกันอันนี้คือเป็นตัวลิมิเต็ดแล้วหากันให้เพียบเลยนะฮะเพราะว่าบางคนเนี่ยไปหาก็ไม่เจอนะครับเพราะว่ามันต้องสุ่มด้วยนะครับผมครับแล้วก็ทาบะสกุชชี่เนี่ยเป็นสกุชชี่แนวแบบเยลลี่ครับที่ตอนนี้ก็เป็นกระแสอยู่เหมือนกันนะโดดเด่นเรื่องความนุ่มเด้งแล้วมันบีบสนุกมากๆครับเพราะมันนุ่มเด้งนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะต้องบอกก่อนว่ามันเป็นแนวใหม่นะมันจะเป็นเยลลี่อาจจะหายากสักนิดหนึ่งนะครับผมครับผมแล้วก็จะมีสิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อสกุชชี่มาให้ฟังกันด้วยนะครับการเลือกซื้อสกุชชี่ที่ถูกใจและปลอดภัยเนี่ยควรพิจารณาจากปัจจัยหลายๆอย่างดังนี้นะครับคุณภาพและมาตรฐานและความปลอดภัยนะเนื่องจากตอนนี้สกุชชี่เนี่ยหาซื้อได้ง่ายตามท้องตลาดทั่วไปแต่เราก็ควรเลือกซื้อสกุชชี่จากแบรนด์ที่น่าเชื่อถือได้นะครับเพื่อหลีกเลี่ยงสารเคมีอันตรายและกลิ่นฉุนจากสารระเหยซึ่งตอนนี้เนี่ยที่อเมริกาหรือที่ไต้หวันมีการโดนจับกันไปบ้างแล้วนะฮะสกุชชี่เป็นแสนชิ้นเลยนะฮะที่ทำไม่ได้มาตรฐานนะครับมีสารเคมีหอมระเหยที่ทำลายจมูกเราได้นะครับแล้วก็ตัวสารจากโฟมเมมโมรี่โฟมเนี่ยที่ไม่ถูกต้องตามมาตรฐานฮะยิ่งบีบยิ่งได้สารเคมีติดตัวมาด้วยนะครับจะกลายเป็นสารเคมีตกค้างทำให้ก่อมะเร็งได้เลยนะครับแล้วก็กลิ่นของสกุชชี่ส่วนใหญ่พี่จะผสมกลิ่นหอมมาด้วยนะครับแต่จริงๆเราก็ควรจะเลือกว่าควรจะใช้กลิ่นที่มันแบบไม่ฉุนเกินไปจะดีกว่าเพราะมันจะมีสารเคมีอะไรประมาณนั้นพี่ครับผมแล้วก็เรื่องความน่าเชื่อใจของตัวสกุชชี่นะฮะมันจะมีแบรนด์ยอดฮิตด้วยนะครับซึ่งถ้าใครอยากจะซื้อที่ได้มาตรฐานนะเราสามารถมองจากแบรนด์เหล่านี้ได้นะครับอย่างแบรนด์ดังจากญี่ปุ่นเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความนุ่มแล้วก็สโลว์แล้วมีกลิ่นเหมือนเบเกอรี่จริงๆเนี่ยยี่ห้อนี้ชื่อว่ายี่ห้ออะไรครับพี่เต้ก็จะมีชื่อว่าไอบลูมครับผมแบรนด์นี้จะขึ้นชื่อด้วยเรื่องของความนุ่มความสโลว์แบบที่พี่บอกเลยพี่ครับแล้วก็จะมีพูนิมารุครับตัวนี้จะโดดเด่นด้วยดีไซน์รูปสัตว์แล้วก็ขนมหวานครับผมที่มีความน่ารักแล้วก็ทนทานสูงด้วยครับแล้วก็ครีมมี่แคนดี้ครับสกุชชี่ที่แบบดีไซน์น่ารักมากนุ่มมือแล้วก็ขนาดกำลังดีครับผมครับผมนี่คือแบรนด์ที่ตอนนี้กำลังแบบว่าดังเลยนะฮะแล้วมีมาตรฐานเชื่อถือได้ด้วยนะครับใช่ที่บอกว่าต้องซื้อสกุชชี่ที่ได้มาตรฐานเนี่ยเพราะว่ามันมีอันตรายจากสกุชชี่ที่ไม่ได้มาตรฐานด้วยนะครับพี่มันจะมีอันตรายจากสารเคมีตกค้างที่บอกไปนะครับแล้วก็จะมีแบบประมาณว่าสินค้าที่ไม่มีโลโก้นะที่ไม่มีชื่อผู้ผลิตไม่มีสัญลักษณ์ผ่านมาตรฐานการผลิตจากประเทศใดๆครับผมและมีราคาที่ถูกมากจนเกินไปนะครับอย่างเช่นบางอันบางชิ้นที่ไม่เกิน30 บาทเนี่ยไม่ใช่ว่าจะไม่ดีนะฮะแต่ให้คิดไว้ก่อนว่าเป็นอันตรายไหมเพราะว่าเราไม่รู้ที่มาที่ไปของการผลิตออกมานะครับใช่ครับจากการศึกษาของสำนักงานปกป้องสิ่งแวดล้อมแห่งเดนมาร์กนะครับครับผมพบว่าสกุชชี่เนี่ยโดยเฉพาะสินค้าเกรดต่ำที่ไม่ได้มาตรฐานมีการปลดปล่อยสารเคมีในกลุ่มสารอินทรีย์ระเหยออกมาในปริมาณที่สูงเกินมาตรฐานนะครับและสารเคมีที่ตรวจพบได้แก่อะไรบ้างครับพี่เต้ก็คือเดมิทีฟอร์มามายครับผมหรือว่า DMF อันนี้เนี่ยอาจจะทำให้เกิดความระคายเคืองต่อดวงตาแล้วก็ระบบทางเดินหายใจได้ครับพี่ครับผมแล้วก็ส่งผลกระทบต่อตับถ้าเกิดเราสัมผัสมากเป็นเวลานานครับต่อไปก็จะเป็นโทลูเน่และฟาทาลาเตสครับผมชื่อจะเรียกยากนิดนึงก็จะเป็นแบบสารเพิ่มความยืดหยุ่นในพลาสติกครับพี่ครับผมแต่ว่ามันอาจจะส่งผลต่อระบบประสาทและการเจริญเติบโตได้ในเด็กเล็กครับผมครับผมถึงนั้นสาร2ตัวเนี้ยถ้าอยู่บนผิวแล้วอยู่ในวัสดุสกุชชี่โดยเฉพาะตัวที่มีน้ำหอมยิ่งทำให้อันตรายมากขึ้นพี่ถ้าเกิดเราตั้งอยู่ในห้องที่อากาศไม่ถ่ายเทครับครับแสดงว่ามันสามารถระเหยออกมาเป็นสารพิษได้ใช่ไหมครับผมใช่ครับเพราะฉะนั้นสกุชชี่ของแท้จึงมีราคาที่แพงกว่าเพราะต้องใช้วัสดุพลาสติกประเภท
Puriform ครับที่ไม่มีสารระเหยอินทรีย์และต้องผ่านการขออนุญาตผลิตจากมาตรฐานของประเทศต่างๆรวมถึงลิขสิทธิ์ของลวดลายที่ออกแบบด้วยนะครับซึ่งทั้งหมดนี้ต้นทุนของผู้ผลิตของเล่นมีทั้งฝั่งยุโรปและก็ญี่ปุ่นนะครับครับผมสกุชชี่ที่มีไฟต้องระวังกว่าสกุชชี่ทั่วไปด้วยนะครับเป็น2 เท่าเลยนะใช่ครับพี่เพราะว่ามันมีไฟและมีความนุ่มนิ่มในชิ้นเดียวกันครับจึงทำให้ผู้ปกครองต้องระวังมากกว่าสกุชชี่ปกติทั่วไปถึง2 เท่านะครับผมครับผมนะครับแล้วก็ในตัวสกุชชี่ที่มีถ่านนะครับมันก็จะมีถ่านกระดุมอยู่ด้านในนะฮะภายในสกุชชี่เนี่ยจะมีชุดวงจรแล้วก็มีถ่านไฟฉายขนาดเล็กที่เราเรียกว่าถ่านกระดุมครับผมซ่อนอยู่ภายในหากเด็กเล่นรุนแรงกัดดึงหรือยืดจนเนื้อยาง TPR ขาดแล้วถ่านกระดุมหลุดออกมาเนี่ยหากเด็กเผลอกลืนเข้าไปกรดจากน้ำย่อยจะทำปฏิกิริยากับถ่านจนเกิดกระแสไฟฟ้าไหม้เนื้อเยื่อทางเดินอาหารอย่างรุนแรงได้เลยนะครับอันตรายมากเลยแล้วเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นภายใน2 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับทำให้อันตรายแก่ชีวิตได้เลยนะครับผมของเล่นที่ไม่มีแบรนด์ตามท้องตลาดเนี่ยมันไม่ควรจะต้องไปยุ่งกับมันเลยนะถ้าเราหลีกเลี่ยงได้เราควรหลีกเลี่ยงนะครับเราอย่าเห็นของถูกเกินไปเพื่อจะเขาเรียกว่าอะไรให้เรามีความสุขเราต้องดูแลตัวเราเองด้วยนะเราอย่าไปซื้ออะไรที่ไม่ดีกับร่างกายดีกว่านะต้องเลือกนิดนึงนะใช่ครับผมแล้วก็การเล่นสกุชชี่ให้ปลอดภัยเนี่ยโรงงานผลิตของเล่นส่วนใหญ่จะได้รับมาตรฐานนะครับว่าผ่านการทดสอบวัสดุที่ใช้งานรวมถึงบนฉลากด้วยจะเขียนเลยว่าจะเหมาะสำหรับอายุเท่าไหร่เพื่อป้องกันพฤติกรรมของวัยในการเล่นของเล่นแต่ละชิ้นนะฮะแล้วก็เรื่องความเสี่ยงของในการที่เล่นแล้วจะกลืนลงไปเนื่องจากสกุชชี่มันเป็นรูปขนมอย่างเช่นโดนัทขนมปังไอศครีมเนี่ยแล้วมีกลิ่นหอมอีกนะเด็กอายุต่ำกว่า3 ขวบเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดได้ด้วยว่านี่คือสิ่งที่รับประทานได้ใช่พี่อาจจะกินเข้าไปแล้วก็ติดคอแล้วเสี่ยงต่อการขาดอากาศหายใจแล้วก็เสียชีวิตได้นะครับผมใช่ครับมันจะมีกระแสเลียนแบบที่เป็นอันตรายนะครับคือในช่วงปีนี้เองพี่2026นี่เองครับผมมีกระแสไวรัลในโซเชียลมีเดียเล็กๆที่ว่านำสกุชชี่เนี่ยไปเวฟในไมโครเวฟด้วยนะเพื่อให้เนื้อมันนุ่มขึ้นครับมันก็เลยส่งผลให้ของเล่นเนี่ยเกิดการระเบิดแล้วก็เป็นแผลไหม้ที่รุนแรงมากตามร่างกายอันตรายมากเลยเพราะฉะนั้นผู้ปกครองก็เลยต้องจริงๆควรต้องดูแลของเล่นอย่างใกล้ชิดแล้วควรจะแบบมีความรู้อย่านำของเล่นประเภทนี้ไปผ่านความร้อนเด็ดขาดครับผมคราวนี้สกุชชี่เนี่ยมันคลายเครียดได้จริงหรือว่าเราคิดไปเองกันแน่พี่ครับในทางวิทยาศาสตร์แล้วก็จิตวิทยามันมีงานวิจัยที่ศึกษาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยนะพี่ครับว่าแบบมันช่วยลดความเครียดได้จริงๆหรือเปล่าหรือว่าแบบเราคิดไปเองพี่ครับโดยการระบายความตึงเครียดของกล้ามเนื้อเนี่ยเมื่อเราเครียดจริงๆแล้วร่างกายเราจะตึงขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัวครับการออกแรงบีบสกุชชี่ทำให้กล้ามเนื้อมือและแขนของเราเนี่ยลดหดตัวลงแล้วเมื่อเราปล่อยให้มันคืนตัวกล้ามเนื้อเราก็จะคลายตัวออกได้ครับผมครับการหดและการคลายตัวสลับกันเนี่ยส่งสัญญาณให้สมองรับรู้ว่าร่างกายเรากำลังผ่อนคลายลงได้จริงๆครับพี่ครับผมส่วนงานวิจัยที่ว่าสกุชชี่มีประโยชน์สำหรับเด็กสมาธิสั้นอย่างออทิสติกแท้ออทิสติกเทียมยังมีงานวิจัยไม่มากพอที่จะยืนยันว่าของพวกนี้ครับสนับสนุนให้เด็กใช้มือสัมผัสโดยไม่ต้องใช้สายตามองอย่างสกุชชี่หรือของบีบอัดเล่นอย่างดินน้ำมันเนี่ยช่วยลดพฤติกรรมรบกวนในห้องเรียนเนื่องจากมือได้ขยับและสายตาที่ยังเรียนอยู่กับผู้สอนอันนี้ไม่ได้ชี้ชัดแน่นอนว่าช่วยได้ 100% นะฮะครับผมทีนี้เนี่ยเราต้องมาเข้าใจสกุชชี่นะฮะว่าเราจะเล่นยังไงให้สนุกปลอดภัยแล้วก็คลายเครียดนะครับวัสดุเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าทำมาจากโพลียูเรเทนโฟมนะหรือเมมโมรี่โฟมนั่นเองยืดหยุ่นสูงคืนตัวช้านะครับผมตัวอันตรายจากสกุชชี่ที่ไม่ได้มาตรฐานเมื่อกี้ที่เราบอกไปแล้วนะฮะระคายเคืองตาระบบหายใจและยังมีผลกระทบต่อตับระบบประสาท
เด็กเล็กเนี่ยเสี่ยงกลืนเข้าไปแล้วก็อุดตันทางเดินหายใจเสียชีวิตได้ด้วยนะครับผมครับทีนี้เนี่ยต่อไปถ้าเราเล่นให้ปลอดภัยเนี่ยเราจะเลือกเล่นยังไงได้บ้างนะครับวิธีตรวจสอบนะครับซื้อจากร้านที่น่าเชื่อถือได้เนาะหลีกเลี่ยงราคาถูกมากจนเกินไปนะฮะครับผมถ้าราคาถูกมากจนเกินไปเนี่ยให้พึงคิดไว้สักนิดหนึ่งนะฮะว่าอาจจะไม่ได้มาตรฐานสารเคมีที่มีสะสมอยู่ด้วยนะฮะครับถ้าจะให้ดีต้องให้มีมก.ด้วยก็จะดีมากเลยนะครับครับแล้วก็วิธีเล่นเนี่ยก็เราเล่นโดยการบีบให้มันคืนตัวครับเราอย่าใช้ปากในการเล่นนะโดยอย่าเอาเข้าปากนะอย่าเอาไปกินอย่าเอาไปผ่านความร้อนหรือไปผ่านไมโครเวฟอย่างที่พี่เต้ว่าเมื่อสักครู่นะฮะใช่พี่อันตรายมากครับใช่ครับอันตรายมากโอเคความเครียดเนี่ยหายไปจริงไหมหรือคิดไปเองอย่างที่บอกเมื่อกี้ครับอันนี้แล้วแต่คนนะผมว่ามันเป็นความรู้สึกส่วนตัวของแต่ละคนนะฮะมันไม่มีอะไรชี้ชัดนะว่ามันจะคลายเครียดไหมเพราะว่าแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะฮะโดยสำหรับตัวผมเองสกุชี่ผมว่ามันช่วยคลายเครียดเหมือนกันนะสำหรับผมนะผมแค่รู้สึกว่ากำแล้วคลายออกมันมีความรู้สึกมีความสุขแบบบอกไม่ถูกนะครับผมใช่ไหมพี่เต้เวลาเราเล่นนะมันแกให้ความรู้สึกแบบอยากบีบอีกพอคืนตัวก็อยากบีบอีกพอเขาคืนตัวเราก็รู้สึกแฮปปี้นะครับและนี่แหละครับมันเป็นที่มาของสกุชชี่ในวันนี้นะที่ทุกคนคิดกันมากๆแล้วก็เล่นกันตอนนี้นะครับผมโดยรวมแล้วสกุชชี่ในความคิดพี่เต้เป็นยังไงบ้างครับก็ผมคิดว่าส่วนตัวก็เป็นของเล่นที่ใครเครียดได้นะครับไว้แบบพอคลายเครียดยามเวลาทำงานหรือขับรถหรืออะไรได้ครับแต่อย่างที่บอกว่ามันก็มีส่วนที่เราต้องระวังให้ดีๆครับผมอย่างยิ่งแบบถ้าใครมีลูกเล็กๆอ่ะครับต้องระวังให้มากเลยนะเพราะว่าเด็กเขาไม่มีทางแยกได้ว่าเฮ้ยนี่มันของจริงหรือของเล่นกลิ่นหอมเหมือนขนมปังเป๊ะเลยเด็กอาจจะไม่รู้กินเข้าไปเลยแล้วยิ่งถ้ามีถ่านอย่างที่พี่บอกอันนั้นอันตรายมากเลยพี่ใช่เลยครับแล้วก็ถ้าเป็นพ่อแม่มือใหม่ก็อยากจะแนะนำสักนิดนึงให้ซื้อสกุชชี่ที่ดีครับมีมาตรฐานนะครับเพราะว่าตัวทารกก็ยังเด็กหรือว่าน้องๆก็ยังอายุยังน้อยนะฮะใช่ครับไม่ควรได้รับสารเคมีอะไรที่มากเกินไปนะฮะไม่สามารถทำให้เกิดสารก่อมะเร็งเข้าร่างกายได้ด้วยนะครับผมแล้วในวันนี้ในรายการ TB Take Off Podcast แค่อยากให้รู้ครับผมเราขอมาฝากเรื่องนี้ไว้นะครับผมและต่อไปเราจะมีอะไรมานำเสนอกันอีกครับลองมารับฟังกันดูนะครับครับผมพี่บอลผมพี่เต้ครับผมวันนี้ขอลาก่อนนะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ